วัสดีครับผมธนวัฒน์จัญญาสวัสดิ์จากบริษัท CH Media นะครับวันนี้เราอยู่กับท่านแล้วก็แบรนด์ Chernoff ซึ่งเป็นสายสัญญาณจากประเทศรัสเซียครับความร่วมมือระหว่าง CH Media กับ Chernoff นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2015 นะจนมากระทั่งวันนี้เนี่ยขึ้นปีที่ 11 เราได้มีการนำเสนอสายสัญญาณ Chernoff เนี่ยสู่ผู้บริโภคชาวไทยมาร่วม 11 ปีเรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องถ้วยรางวัลของบริษัทนะครับซึ่งเป็นห้องที่เราจัดแสดงผลงานการชนะเลิศในการติดตั้งระบบเสียงรถยนต์ที่เราทำมานะกว่า 40 ปี ทั้งหมดนี้เนี่ยคือรางวัลจากความตั้งใจและก็ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของทีมงานของเรานะเราได้รับรางวัลระดับ World Class เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่เอเธนในปี 2005 แล้วก็ที่ญี่ปุ่นในปี 2012 ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผลงานจากการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการติดตั้งและก็จูนเสียงสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์และแน่นอนที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือสายนำสัญญาณที่มีคุณภาพดีที่สามารถถ่ายทอดทำให้ระบบเสียงทั้งหมดเนี่ยเป็นคุณภาพเหมือนอย่างที่ศิลปินได้ตั้งใจถ่ายทอดสู่หูของผู้ฟังนั่นเองครับสิ่งที่เราคัดเลือกสายสัญญาณChernoffเนื่องจากว่าเป็นสายสัญญาณที่มีคุณภาพที่ดีครับสามารถถ่ายทอดสัญญาณตั้งแต่ต้นทางสู่ปลายทางโดยที่มีคุณภาพอย่างที่ศิลปินต้องการที่จะนำเสนอสู่หูฟังของนักเล่นหรือนักฟังเพลงทุกๆคนด้วยคุณภาพของสายสัญญาณChernoffที่สามารถถ่ายทอดให้โทน balance ที่ดีให้ความชัดเจนในรายละเอียดต่างๆอย่างชัดเจนสมดุลที่สุดเมื่อผู้บริโภคหรือว่าเจ้าของระบบได้รับฟังเสียงจากระบบที่ใช้สายสัญญาณของChernoffแล้วเนี่ยจะค้นพบว่าเขาได้พบกับประสบการณ์ที่ดีกว่าและแตกต่างขึ้นจากระบบเดิมๆที่เคยใช้ Yeah. Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those times getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. Yeah. My name is Bing. I'm owner of the Steel Garage shop at Bangkok, Thailand. The sound in the car is the most expensive car audio in the world. I think the best speaker cable and interconnect cable from the Chernoff. The speaker cable is the classic Mark III and the interconnect cable is the Chernoff Ultimate or hold the car Ultimate or. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. Everyone know Chernoff is the best in the world for the speaker cable, interconnect cable, or the cable. Yes, Chernoff is the best. They get not tired of me never. Give me a shot and I swear I shoot like Berettas. และที่นี่คือ Flagship Store ของ CH Home Media ซึ่งเป็นศูนย์รวมเครื่องเสียง High End ชั้นนำจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นลำโพงจากแหล่งผลิตประเทศฝรั่งเศสอุปกรณ์เครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์จากประเทศอังกฤษและที่สำคัญอุปกรณ์เหล่านี้สามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยสายนำสัญญาณคุณภาพสูงจากประเทศรัสเซียนั่นก็คือ Chernoff ของเรานี่เองเชิญชมและเข้ามาสัมผัสประสบการณ์นี้ได้ที่ชั้น 2 สยามพารากอนณ Flagship Store ของ CH Home Media ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ